Studio M1 Max ผมใช้ตัดต่อ 4K หนักๆทุกวันเป็นเวลา3เดือนเป็นยังไงบ้างจะตัดสินใจซื้อตัว M1 Max หรือตัว Ultra ดีเนี่ยนะครับหลักๆเลยขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆนะครับว่าใช้งานหนักขนาดไหนนะครับผมเพราะก็มีหลายคนบอกว่าเฮ้ย M1 Max กำลังดีหรือว่าไม่พอไป Ultra ดีกว่าก็มีบางคนบอกว่าเฮ้ย Ultra มากไปเสียดายจังทำไมไม่ซื้อ M1 Max ตอนนั้นเพราะว่าราคามันต่างกันครึ่งเลยตัว M1 Max เนี่ยอยู่ที่ 69,000 นะครับใส่โน่นใส่นี่เพิ่มเติมความจำแรมการ์ดจอเพิ่มเติมก็อยู่ที่ประมาณ 80,000 นะครับแต่ว่าตัว Ultra เนี่ยนะครับจะไปสตาร์ทที่ 139,000 ครับครึ่งนะครับเพราะต้องบอกว่าเขาเนี่ยใช้ชิป M1 Max นะครับ2ตัวมาต่อกันเพื่อเป็น Ultra ทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อตัว Max Studio นะครับทั้งที่คอมประกอบอะไรต่างๆนานาในตลาดเนี่ยมันมีมากมายนะครับผมและเผลอๆประกอบไปแล้วราคาจะถูกกว่านี้หรือแพงกว่านี้ก็แล้วแต่สเปคที่ต้องการประการแรกเลยนะครับผมเนี่ยใช้ทุกอย่างที่เป็นของ Apple มาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางครั้งใช่ไหมครับที่ผมอยากโอนไฟล์จากแบบ AirDrop เนี่ยจากมือถือมา Mac Studio หรือไป MacBook หรือไป iPad มันง่ายและมันสะดวกจริงๆนะครับรวมถึงผมชอบในส่วนของตัวระบบนิเวศของเขาอยู่แล้วแน่นอนนะครับความเร็วแรงเนี่ยทุกคนก็ต้องการนะครับแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือขนาดยิ่งเล็กเท่าไหร่ยิ่งดีผมพูดจากประสบการณ์ของคนที่ใช้คอมแบบ Windows มาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผมเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ผมเลยพูดได้นะครับว่ามันเล็กมากนะครับซึ่งผมสามารถถือวิ่งได้เลยด้วยซ้ำนะครับถือนั่งในห้องต่างๆได้แบบสบาย ผมอยากจะบอกนะครับว่ามันเล็กจริงผมอย่างชอบถ้าเกิดพูดถึงขนาดด้วยนะครับก็ต้องพูดถึงดีไซน์นะครับที่ทำออกมาได้เรียบหรูมากแล้วอย่างชอบอันนี้ก็ชอบเป็นการส่วนตัวนะต่อมานะครับเราจะเข้าเรื่องหลักของเราแล้วนะครับเกี่ยวกับการตัดต่อ 4K ถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆเนี่ยที่ตัดต่อนะครับเป็นแค่ Full HD ก็ยังคุ้มบางคนเนี่ยทำเอฟเฟกต์บางคนใช้ทำ Animation After Effects ทีนี้ไฟล์10 บิต 422 เนี่ยตอนนี้นะครับมันก็เป็นแบบ High End แหละคือค่อนข้างสูงสำหรับสาย 4K เพราะว่าปกติมันก็จะมีไฟล์8 บิตด้วยไฟล์8 บิตเนี่ยถามว่ามันต่างกันตรงไหนใช่ไหมก็คือไฟล์10 บิตเนี่ยมันสามารถเก็บสีได้มากกว่าถ้าเพื่อนๆเป็นสายเกรดสีเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับว่าการเกรดสีระหว่างไฟล์8 บิตกับ10 บิตมันต่างโคตรเลยนะฮะทีนี้แน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือขนาดของไฟล์ขนาดไฟล์แบบใหญ่มากไฟล์แบบขั้นต่ำผมบอกเลยนะเป็นระดับจิกหมดเลยหรือบางไฟล์ที่ผมอัดประมาณ40 นาทีเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมกี่จิก78 จิกโคตรใหญ่ต่อมานะครับสิ่งที่อยากพูดถึงในการตัดต่อ 4K เนี่ยก็คือการโอนไฟล์เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยปกติใช่ไหมครับเพื่อนๆเวลาเราจะตัดต่อ 4K เนี่ยนะครับเราจะต้องเหมือนอาจจะต้องโอนไฟล์ใช่ไหมจากแบบอาจจะเป็นตัว SD card นะครับหรือ SSD เนี่ยนะครับไปยังในคอมไม่ว่าจะเป็นของ Windows หรือ Mac Studio แล้วแต่ต้องโอนไฟล์เข้าไปเพื่อตัดต่อแต่ผมอยากจะบอกเลยทุกวันนี้ผมไม่ได้โอนไฟล์เพราะเพื่อนๆเขาต้องเข้าใจว่าผมต้องตัดต่อ 4K ทุกวันเพราะงั้นผมต้องทำ workflow ให้มันสั้นและกระชับและก็เร็วที่สุดเพื่อให้งานสามารถรันไปทุกวันโดยที่ไม่เหนื่อยมากได้นะครับเพราะงั้นการตัดต่อของผมเนี่ยไม่ได้โอนไฟล์เข้าไปในเครื่องนะก็คือเหมือนเวลาผมจะตัดต่อใช่ไหมผมก็แค่เสียบนะครับ SD เข้าไปแค่นี้แล้วผมก็ตัดเลยเพราะว่าแค่นี้ก็คือเร็วแล้วนะครับมันเป็นการส่งข้อมูลไฟล์เร็วมากเพราะฉะนั้นเวลาตัดต่อมันก็จะไหลลื่นไม่ต้องย้ายไฟล์เข้าไปเลยนะครับก็ดึงไฟล์จาก SD ไปใช้ได้เลยนะครับรวมถึง SSD ด้วยนะครับตัวนี้ผมก็เซฟลงตัวนี้นะครับผมไม่ได้เซฟทุกอย่างไว้ในเครื่องเลยนะครับพอร์ตให้มาครบมากพอร์ตที่ให้มาเลยผมสะใจกับตัว Thunderbolt มากที่ให้มา4พอร์ตผมลงทุนนะไปซื้อสาย Thunderbolt 4 Pro ของ Apple มาใช้เลยนะครับตัวนี้เส้น 4,000 กว่าบาทลงทุนซื้อมา2เส้นเพื่อที่ว่าการเชื่อมต่องานเนี่ยจะสมูทที่สุดจะได้เร็วที่สุดซึ่งผมรีดได้สุดนะต้องบอกว่ารีดได้สุดเลยในการโอนไฟล์อะไรต่างๆจริงๆก็คือให้พอร์ตมาครบเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็น Type A Type C ตรงนี้เป็น Thunderbolt นะหรือว่าแบบพอร์ตสายเลนนะครับนะนอกจากนั้นก็ยังให้ HDMI นะครับกับรูหูฟังมาให้อีกด้วยนะครับเพราะปกติผมจะต่อลำโพงแบบมอนิเตอร์นะครับก็คือเป็นลำโพงแบบเสียงแบบแฟลตเลยก็คือเสียงออกจริงไม่มีการเพิ่มเบสฟังเพลงก็สุดมากนะครับลำโพงเดี๋ยวค่อยรีวิวบอกลำโพงตัวนี้ก็สุดนะซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวรูระบายความร้อนก็ด้านใต้ด้วยนะครับนะผมอยากจะบอกว่าเครื่องนี้แทบไม่ร้อนเลยนะครับว่ารูที่เยอะตรงนี้เป็นดีไซน์ที่สุดมากคือผมพยายามจะจับหลายครั้งแล้วตอนใช้งานหนักๆว่าเฮ้ยมันร้อนหรือเปล่าไม่ร้อนเลยนะครับจริงมีครั้งเดียวที่ร้อนก็คือผมใช้อุปกรณ์เสริมนิดนึงที่เป็นไม้แท่นไม้ตั้งไปครั้งนั้นแหละมีครั้งเดียวที่ร้อนเพราะว่ารูระบายอากาศระบายได้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนระวังกันด้วยนะครับตรงนี้เป็นที่ระบายความร้อนอย่างดีอย่าพยายามเอาอะไรมาอุดรอบๆนะครับผมทีนี้จุดไคลแม็กซ์และก็คือการซ้อนไฟล์ 4K การซ้อนไฟล์ 4K นี่ก็เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่สำคัญมากปกติอย่างที่บอกนะผมซ้อนไฟล์แบบ10 บิต 422 แบบ 4K ก็คือผมเนี่ยตัดต่อในโปรแกรม DaVinci นะปกติผมก็ซ้อนไฟล์แบบหลายๆไฟล์ไม่ได้มีปัญหา
าคือใช้เอฟเฟกต์ไม่ว่าจะอะไร playback แทบไม่ต้องทำแปลงไฟล์แบบเป็นไฟล์เล็กหรือว่าไม่ต้องทำลดความคมชัด playback อะไรเลยนึกภาพบอกว่าผมสามารถ playback แบบไปได้แบบสมูทมากอันนี้จริงๆยกเว้นอย่างเดียวนะสิ่งที่ผมอยากจะบอกเรื่องการลดน้อยเนี่ยจะเจอได้แต่ใน DaVinci ตัว Pro เพราะว่าเขาสงวนไว้ DaVinci ตัว Pro ก็คือปกติเวลาเราถ่ายมามันจะมีบางส่วนที่ไม่มีแสงนึกภาพออกไหมเป็นที่มืดเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็จะมีน้อยเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีตัวลดน้อยถือว่าดีมากและต้องซื้อตัว Pro ด้วยโอ้โหผมอุตส่าห์ลงทุนซื้อไป10,000 กว่าบาทนะครับถ้าก็โชคดีนะครับจังหวะนั้นก็ได้ตัวนี้มาด้วยนะเจ๋งมาก ดีใจมากนะครับเพราะว่ามันไม่มีโปรโมชั่นและส่วนการเรนเดอร์เนี่ยตรงนี้นะครับใช้เวลาน้อยมากต้องบอกว่าปกติผมอยู่กับไฟล์ 4K มันตลอดผมเรนเดอร์ไม่เกิน10 นาทีนะสาบานได้นะครับเรนเดอร์แบบต่ำมากทั้งที่บางทีแบบไฟล์นะเหมือนก่อนหน้านี้ผมก็ทำเกี่ยวคลิปคริปโตมันก็จะไฟล์แบบการตัดต่อ 4K อาจจะไม่ได้ละเอียดผมต้องบอกว่าสำหรับผมคุ้มมากคุ้มเพราะว่ามันราคาเพียงแค่เริ่มต้นนะที่ 69,000 แต่ว่ามันจบเนื่องไม่ซื้อแล้วจบผมก็เพิ่ม Apple Care อะไรไปด้วยแล้วก็ขนาดที่มันเล็กการประหยัดพื้นที่เนี่ยมันมีผลต่อการทำงานในทุกวันมากพอมันเล็กเท่านี้มันจัดการง่ายนอกจากเล็กแล้วคือพอร์ตมันครบก็เห็นอยู่ว่าทุกอย่างมันง่ายนะครับรวมถึงด้านหน้าก็มี2พอร์ตตรงนี้ถ้าเกิดเป็นตัว M1 Max ก็จะเป็นแค่ Type C นะแต่ถ้าเกิดเป็นตัว Ultra จะเป็น Thunderbolt ให้เลยทั้ง2รูนี้นะครับแล้วก็มี SD card ให้เสียบนะครับเหตุผลที่ผมซื้อตัวนี้นะผมวางไว้ 4-5 ปีเลยนะแล้วแต่ลักษณะงานสำหรับการตัดต่อสายผมคือตอนนี้ผมตัดไฟล์ 4K 10 บิตเสียง2ไม่มีปัญหาเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรก็ไม่มีปัญหาผมมองว่ามันสามารถอยู่ไปได้ถึง 4-5 ปีเลยเพราะว่ากว่าทั้งวงการเนี่ยจะขยับไปใช้ 8K มันอีกนานมากซึ่งต่อให้ไปตัด 8K ก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะผมตัด 8K 24 เฟรม 30 เฟรมก็สบายอยู่ดีนี่ผมเคยขยับเป็น 4K 60 เฟรมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแค่ว่าไฟล์ใหญ่เวอร์ใหญ่จนแบบอยากจะร้องไห้แค่นั้นเองแล้วก็เหมือนการเปิดแท็บใน Chrome เยอะๆทำงานไปด้วยทำนั่นทำนี่ไปด้วยการส่งไฟล์นี่ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยค้างไม่เคยกระตุกไม่เคยอะไรเลยนะครับผมความร้อนไม่มีตรงนี้ชอบมากเสียงไม่มีทำงานเงียบกริบอยากฝากอะไรถึงมือใหม่หรือคนกำลังเปิดช่องหรือคนที่กำลังดูคลิปนี้เป็นแนวทางสนใจในตัว Mac Studio ผมบอกเลยนะครับว่าการเริ่มทำช่องใหม่แบบเน้นจบรีบและจะเอามาทำงานแล้วก็สำหรับคนเริ่มต้นนั่นแหละก็อย่างที่บอกก็ต้องเริ่มที่ M1 Mac นะครับ Mac Studio M1 Mac ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยงบนะครับอาจจะไม่ได้แบบเหลือไปเลยเนี่ยแล้วไปเอาUltraผมมองว่าโอเคมันได้หลายปีก็จริงแต่ว่ากลัวจะมานั่งเสียดายในตอนหลังว่าใช้ไม่ทันคุ้มเพราะว่าหลายคนบ่นนะต้องพูดอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันโอเคสำหรับการที่ไม่ใช่มือใหม่แต่อยู่มานานแต่อยากเปลี่ยนเนี่ยจะซื้อเนี่ยมันคุ้มต่อให้ตัดแค่ Full HD แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะวันหนึ่งที่โลกมันเปลี่ยนทุกคลิปเป็น 4K หมดแล้วเพื่อนๆต้องเปลี่ยนเพื่อนๆก็ไม่ได้แปลว่าต้องเปลี่ยนเครื่องมือเพื่อนๆก็ยังคงใช้ Mac Studio M1 Max ต่อไปได้เหมือนเดิมก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับคลิปนี้จากกันแค่นี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับบ๊ายบาย